สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเจอกันกับพี่นี้ช่วงเศร้านะคะช่วงสายว่าเศร้าแล้วนะคะสายแล้วนะคะเกือบ4-5 โมงเศร้าแล้วเนาะเจอกันมื้อนี้วันที่6นะคะวันที่6 เดือน 2เนาะพี่นี้เอาสูตรของฟ้านะคะวิ่งบนรูดล่างนะคะวิ่งบนรูดล่าง19 ประตูมาแบ่งปันทุกคนนะคะตั้งแต่รอบที่1มาเนี่ยรอบที่1มาถึงรอบปัจจุบันพี่นี้สังเกตเลขนะคะสังเกตเลขสูตรนี้มันไหลนะคะก็คือเฮ็ดหลักอะมื้อเช้านี่ลองจิ้มเบิ่งนะคะจิ้มไป2 รอบนะคะรอบที่3นี่มันเข่านะคะรอบเดียวก็คือได้ถอนเลยนะคะได้ถอนเลยนะคะนี่คือพี่นีเฮ็ดหลินเมื่อเช้านี้นะคะนี่คือตอนช่วงเช้าที่พี่นีหลินเนาะสูตรของเขาก็ง่ายๆนะคะแค่เขาสังเกตเลขนะคะสังเกตเลขช่วงเช้าเนี่ยสูตรนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะใส่ได้นะคะแต่จากที่อัดคลิปไปแล้วไม่รู้ว่าสูตรมันยังไหลบอนะคะก็ให้ทุกคนเทสสูตรก่อนนะคะก่อนที่สิหลินสิแท้งนะคะพี่นี้แนะนำให้ทุกคนใส่สูตรเทียบนะคะเฮ็ดสูตรเทียบไว้3สูตรนะคะเฮ็ดไว้นะคะถ้าสูตร1หลุดนะคะเกิน2 รอบให้เปลี่ยนสูตรทันทีนะคะให้เปลี่ยนสูตรทันทีให้เขาคำนวณสูตรใหม่ไว้นะคะสูตรรวมเฮ็ดไว้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะรอบแรกที่เขาเอาไปแท้งนะคะสูตรแรกตั้งแต่รอบแรกนะคะรอบแรกให้1 2 3นะคะเทส1 2 3แล้วถ้ามันโอเคนะคะสูตรใดสูตรหนึ่งโอเคเฮาจับสูตรนั่นนะคะค่ะสูตรของเฮามือนี้นะคะเริ่มจากรอบที่1เลยนะคะพี่นี่ให้ทุกคนคำนวณตามนะคะคนใดที่เฮ็ดบ่ทันนะคะฟังบ่เข้าใจหรือพี่นี่เว้าไว้ไปหรือพี่นี่เฮ็ดผิดพลาดนะคะให้เปิดคลิปย้อนหลังไปนะคะย้อนหลังไปแล้วก็เบิ่งสูตรใหม่นะคะเฮ็ดใหม่เนาะค่ะรอบที่1นะคะทุกคนสังเกตนะคะพี่นี่ใส่100 บนกับ10 บนรวมกันนะคะบวกกันนั่นแหละประมาณว่าบวกกันนะคะหักบวกกันแบบนี้นะบวกกันแล้วก็เพิ่มนับเพิ่มแต้มนะคะบวกกันแล้วก็เพิ่มแต้มนะคะรอบที่1กับ3 บวก 4นะคะก็เป็น7นะคะเป็น7นะคะ7แล้วก็8เนาะ7 8นะคะ7 8เป็นไงคะมารอบแรกลากแตกเลยนะคะคือเขาสังเกตก็คือรอบแรกลากแตกเลยนะคะอันนี้เขาวิ่งนะคะสูตรพินิจใจวิ่งแล้วก็รูดนะคะรูด19 ประตูแล้วก็บนล่างนะเป็นไงคะนี่ได้2 เด้งเลยนะคะรอบแรกนะคะได้2 เด้งสังเกตเลขนะคะว่ามันจะไปจากรอบรูดจากรอบเนาะรอบต่อไปเลยนะคะเขาก็รวมกันเนี่ยค่ะ7 กับ 8เนี่ยค่ะบวกกันเป็นเท่าไหร่คะ7 กับ 8 7 กับ 8ก็เป็น15นะคะเป็น5แล้วก็6นะคะเอาเลขตัวหลังนะคะนับเพิ่มแต้มนะคะ5 6เป็นนะคะลงกลางเนาะอันนี้ได้1 เด้งนะคะต่อไปนะคะอันนี้2 กับ0นะคะบวกกันกับเป็น2คือเก่าเนาะ2แล้วก็3นะคะขึ้นบนนะคะได้อีก1 เด้งนะไปไว้เนาะเพราะว่าทุกคนจะได้เอาสูตรไปเทียบแล้วก็ไปเทสเบิ้งแล้วก็ไปแทงเนาะค่ะรอบต่อไปนะคะกับ4 กับ 2บวกกันนะคะก็เป็น6นะคะ6แล้วก็7อันนี้มา2 เด้งเลยนะคะลงล่างนะคะ2 เด้งเนาะ2 เด้งนะคะรอบที่5กับ6 1 กับ 2บวกกันก็เป็น3นะคะ3แล้วก็4เห็นปะคะขึ้นบนนะคะใน1 เด้งเนาะรอบนี้นะคะ6 กับ 8นะคะก็เป็น4นะ14เห็นปะคะกับ4แล้วเพิ่มแต้มก็เป็น5นะคะอันนี้ได้ยักเด้งนี่1 เด้ง2 เด้ง3 เด้งนะคะของเขาวิ่งนะคะสังเกตนะรอบต่อไปก็5 บวก 1ก็เป็น6นะคะ6แล้วก็7เห็นปะคะอันนี้มันมาเป็นเลขตัวเดียวกันคือเขาได้เด้ง1เนาะต่อไปก็6 บวก 0ก็เป็น6นะคะแล้วก็เป็น7นะคะขึ้นบนลงล่างอันนี้ได้2 เด้งนะนี่นะพี่นี่ถึงบอกว่าการมองเลขสังเกตเลขตื่นขึ้นมาเขาสังเกตเลขแล้วเขาเขียนใส่สมุดเลยค่ะแล้วก็เทสสูตรนะคะแล้วก็ลุยเลยนะคะห้ามเล่นยืดนะคะถ้าได้เราถอนนะคะถ้าได้เราเพราะนะพี่นี่เล่น3 รอบรอบที่3ที่4รอบที่6พี่นี่รอบที่5รอบที่7 6 7 8 6 7 8พี่นี่ได้พี่นี่หยุดเลยนะคะรอบต่อไปก็คือใช้1นะคะ1บวกเป็น2นะคะ2แล้วก็3เนาะรอบนี้เป็นไงคะนะมาแล้วนะคะมันหลุดนะคะหลุดแล้วเนาะต่อไปนะคะกับ9 กับ5นะคะบวกกันก็เป็น4แล้วก็เป็น5
อันนี้ขึ้นบนลงล่างนะคะได้2เด้งเนาะต่อไปกับ8กับ9นะคะก็เป็น7เนาะ7แล้วก็8สังเกตนะว่ามันจะหลุดจากรอบอันนี้ลงล่างนะคะวิ่งบนลุดล่างนะต่อไปก็เป็น5แล้วก็6เนาะ5กับ6เป็นไงคะอันนี้6นะคะขึ้นบนนะคะได้1เด้งเนาะ4กับ3ก็เป็น7นะคะ7แล้วก็8รอบนี้หลุดแล้วนะคะหลุดแล้วนะอันนี้ก็2แล้วก็3นะคะพี่นี่จะไปไว้นะไผ่บ่ทันเห็นย้อนคลิปไปเบิ้งนะคะย้อนคลิปไปเบิ้งอันนี้ได้1เด้งเนาะ4กับ9ก็เป็น3แล้วก็4นะคะอันนี้ขึ้นบนนะคะได้1เด้งเนาะอันนี้ก็1กับ3เนาะก็เป็น4แล้วก็เป็น5นะคะเห็นป่ะคะ1เด้งนะคะ5กับ2ก็เป็น7แล้วก็เป็น8นะคะเป็นไงคะ1 2 3 4ใน4เด้งนะคะอันนี้4เด้งนะคะรอบที่19พี่นีว่าบ่รู้ว่ามันหลุดหรือมันเข่านะคะแต่พี่นีเฮ็ดไว้แค่18รอบก่อนเนาะเพราะว่าฝ้าวอัดคลิปนะคะไปให้ทุกคนไปคำนวณเบิ่งเห็นป่ะคะ18รอบนะคะก็คือ17นะคะ17รอบเพราะว่ารอบที่1เฮาบ่นับเนาะเพราะว่าเฮาเริ่มตั้งแต่รอบที่2มานะคะ17รอบหลุดจักรอบค่ะหลุด2รอบ1 2ถ้าได้เด้งมาชดเชยจักรอบค่ะ1 2 3อันนี้3เด้งเลยนะ4 5 6เป็นไงคะแบบนี้ก็คือบอกคำเดียวเลยนะคะว่าถอนรัวๆเลยนะคะถอนรัวๆเลยนะคะค่ะก่อนจากกันนะคะก็ฝากช่องนะคะช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะพี่นี่นะคะพี่นี่เอามาแบ่งปันทุกๆคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งติดตามรับคลิปใหม่ๆเนาะพอใดอยากได้คลิปใหม่สูตรใหม่เอาไปเล่นได้ถอนกันนะคะกดกระดิ่งไว้เนาะกดติดตามพี่นี่เนาะค่ะเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ